นี่คือ Ideal Gap เป็นโมเดลการวิเคราะห์สภาวะของสสารที่เรียบง่ายที่สุดและเป็นพื้นฐานสำคัญของงานวิศวกรรมหลายสาขาโดยเฉพาะวิศวกรรมเคมีในคลิปนี้ผมจะเล่าการเขียน simulation ของ Ideal Gap จากศูนย์ครับก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนว่าผมเป็นเพียงทฤษฎีวิศวกรรมเคมีที่เขียนโปรแกรมไม่เก่งเท่าไหร่ดังนั้นโค้ดที่เห็นก็อาจจะดูไม่ได้ optimize หรือไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่ครับอย่างแรกเรามารู้จัก Ideal Gap กันก่อนนะครับ Ideal Gas สำหรับผมและวิศวกรรมเคมีส่วนใหญ่เข้าใจกันว่าเป็นแก๊สที่ไม่มีอยู่จริง และมีเงื่อนไขสำคัญ2ประการคือ1ไม่มีปริมาตรของอนุภาคแก๊สนั่นคือปริมาตรทั้งหมดของแก๊สมันคือปริมาตรของภาชนะที่บรรจุมันนั่นเองครับอย่างที่2คือไม่มีแรงกระทำระหว่างอนุภาคดังนั้นโมเมนตัมของแต่ละอนุภาคก็จะคงที่ครับด้วยสมมติฐานทั้ง2อย่างนี้ทำให้ผมเขียนซิมูเลชันออกมาได้เป็นเวอร์ชันแรกดังนี้ครับ Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. เห็นได้ชัดว่า Control Volume หรือฟอร์มที่กำหนดขึ้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมครับเพื่อแก้ปัญหานี้ผมจะต้องใช้ฟิสิกส์และคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยครับ การวิเคราะห์บอกเราว่าเมื่อวัตถุทะลุออกไปนอกกรอบให้เปลี่ยนตำแหน่งใหม่เป็น2เท่าของกรอบลบด้วยตำแหน่งที่วัตถุทะลุออกไปแล้วก็ความเร็วในแนวที่จะชนมันก็จะมีค่าติดลบของค่าเดิมครับดังนั้นเราก็มาแก้โค้ดกันต่อถึงจุดนี้ทุกคนอาจจะคิดว่ามันจบแล้วใช่ไหมครับสำหรับการทำแอนิเมชันก็คงจะใช่แต่ผมต้องการซิมูเลชันที่แท้จริงเราต้องการ verify ว่า ideal gas law อธิบายระบบดังกล่าวได้จริงดังนั้นผมต้องทำให้ระบบนี้วัดค่าได้ก่อนครับ เมื่อระบบมีพลังงานภายในมากขึ้นแก๊สก็จะมีความเร็วมากขึ้นดังนั้นผมอยากหาค่า root mean square ของความเร็วก่อนครับในช่วงที่ผ่านมาผมลองรันทั้งหมด3 รอบผลคือการที่เราสุ่มความเร็วแบบไม่รู้อะไรเลยทำให้เราควบคุมความเร็วเฉลี่ยไม่ได้ดังนั้นผมต้องกลับไปพึ่งเพื่อนรักอย่างวิชาสถิติแล้วครับในการสมมติว่าความเร็วมีการเจือแจงแบบ normal แล้วก็มีค่าคาดหมายเป็นศูนย์ต่อมาเราก็ใช้คณิตศาสตร์ช่วยวิเคราะห์ทำให้เราหา variance ได้ดังนี้ครับจากนั้นเราก็มาแก้โค้ดกันต่อครับ คราวนี้การรันทั้ง3 รอบได้ผลเป็นดังนี้ครับถือว่าเป็นที่น่าพอใจพอสมควรทั้งนี้เพราะจำนวนอนุภาคยังน้อยอยู่ผลจากการสุ่มจึงมี Standard Error เยอะหากเราเพิ่มจำนวนอนุภาคไปสัก1,000ตัว Error ก็อาจจะไม่เกิน3%ครับต่อมาเพื่อ Verify Ideal Gas Law ผมวางแผนว่าจะกำหนดปริมาตรจำนวนโมลและอุณหภูมิแล้วหาความดันจาก Simulation นี้เพื่อเปรียบเทียบกับทฤษฎีครับการวิเคราะห์ให้สูตรหาอุณหภูมิดังนี้ครับส่วนความดันหากผมใช้สูตรไปมันก็จะกลายเป็นการให้ผลแบบมีทาง หรือที่เรียกว่า circular reasoning ครับดังนั้นผมจึงใช้แนวคิดของการไทโอนโมเมนตัมคล้ายๆกับสมการ Navier-Stokes equation ครับว่าความดันมันคืออัตราการไทโอนโมเมนตัมต่อพื้นที่รอบแรงดังนั้นผมก็แค่รวบรวมขนาดของโมเมนตัมทั้งหมดที่ชนกำแพงหารด้วยเวลาและพื้นที่ทั้งหมดก็พอครับอย่างแรกคือตรงนี้ก็จะเป็นตัวการกำหนดอุณหภูมิครับผมก็กำหนดเป็นเคลวินต่อมาเมื่อได้อุณหภูมิแล้วผมก็เอามาคำนวณเป็น VRMS นะครับเพื่อเอาไปใช้ต่อไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวในการนับตัว impulse ที่มันถ่ายโอนมาครับแล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นแค่การตกแต่งเฉยๆครับต่อมาในส่วนของการนับตัวของ impulse ก็คือโมเมนตัมที่ถ่ายโอนได้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งแกน x และแกน y นะครับแล้วก็คำนวณหา temperature แล้วก็ pressure ออกมาเพื่อเอามาในการ validate ตัวโมเดลของเราครับตรงนี้ผมก็กดรันไปแล้วก็ผลมันก็อาจจะนานหน่อยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะเร่งสปีด
ท้ายนี้หาก Educast มีเพียง2สมมติฐานอย่างที่กล่าวไปตอนต้นคลิปนะครับผมก็จะสามารถคำนวณหาค่า Bowman's constant ได้ประมาณ 1.38 คูณ 10 กำลัง 23 ครับฟังดูอาจจะคล้ายกับ General Reasoning แต่จริงๆแล้วผมยังเหลือความเป็นอิสระให้มันอยู่ซึ่งถ้าโมเดลมันแม่นยำจริงๆมันก็จะสามารถคำนวณออกมาได้โดยใช้ Application ตามสมการนี้ครับผลที่ได้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับที่ได้ออกมามันอาจจะน้อยกว่าความจริงเล็กน้อย ส่วนนี้ผมคาดว่ามันเกิดจากการใช้เวลาในการคำนวณน้อยเกินไปแล้วก็การใช้ step size ที่น้อยเกินไปด้วยเช่นกันครับดังนั้นผลซิมูเลชันดังกล่าวจึงยืนยันได้ว่า Ideal Gas Law เป็นโมเดลที่เหมาะสมกับ Ideal Gas จริงๆครับจริงๆแล้วคลิปนี้ทำออกมาหลังจากที่ผมทำไฟล์ใน GitHub เสร็จไปแล้วสักพักนะครับดังนั้นหากอยากลองไปส่องความผิดพลาดของผมก่อนที่ทำออกมาสำเร็จก็ดูได้ที่ลิงก์ใน description เลยครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับซิมูเลชันของตัวเองครับ What I cannot create I do not understand